Hello, welcome to our channel. Our channel is called T-Rex and Panda ENT. I'm T-Rex. This is Mama's Fat Fat. On today's episode, we have fried red snapper. We have a curry seafood platter with shrimp, blue crab, and squid with our two sauces. Get cow. Let's eat. สบายดีมาเด้อมากินเฮ็ดแล้วมากินเด้อวันนี้เด้อมากินนะซีฟู้ดอันน่ะ ทะเล พัดเผ็ดทะเลกระทอดปลามีผัก4,000อันนี้แก้วส้มหั่นล่ะเพิ่นเอาว่าแก้วซีฟู้ดเว้ามันมีฐานะหน่อยนึง มากินเด้อกินน้ำตุ้ยๆคือบ่บวงมาเนี่ย โอ้ยรูดดีเราบ่มีบวง บ่มีบ่บวงบ่บ่บวงกับบ่บวงกินลงไปกินบ่ถ้วยแม่ต่างหากเนาะใส่ปลาย่านมันโอ้มันย่านมันโอ้มาเด้อมากินเด้อมากินน้ำกันเด้อ Shrimp is excellent. Big old colossal shrimp. สีเมืองแก้วกันเฮ็ดกระเสือสีมือเจ้าของบ่นี่มาเด้อดิพันปลากินหยังกระแซ่บบ่ให้จอยบัดนี้บ่มีบัดจอยเด้อพี่น้องเลยเมื่อหนาเสร็จลาบไก่ให้กินลาบไก่คือเบิ้ง Every time we eat seafood, we have to wear the squid hat. yeah แซ่บ Red snapper, yum. บ่ทอดโดน Curry ทอดโดนมัน stir บ่แซ่บ fry seafood. อันนี้มีแต่15 นาทีทอดอันนี้ผัดทะเลอันนี้20 นาทีทอดถ้าทอดโดนหลายมันแข็งก็20 นาทีนี่ก็ยังหลายโพดนี่ครับลืมมันหอมป้อม หิวแห้งบ่ หิวแห้ง แต่ข้าวปุ้นยังบ่ทันได้ต้มอ่ะ ต้มแล้ววันศุกร์มาพันก่อนมันต้องค่อยกินกับปุ้นใส่กินนี่ซะก่อนกุ้งมันจะตัวใหญ่ปูแน่นเนื้อแน่นดี ไอ้กาพูดจะกินปูดอกกินยาก Shrimp is ปู good. ซอส The squid is excellent. โอ้สิบอยู่ Get dip in the sauce. It's good. จะบอกว่าอะไร What you Except do like- if it's good? Ow. Do the T-Rex dance. พัดลมกับโบเปิด
Okay, we're gonna end this video right here, and we'll continue to eat and finish up everything. Till next video, please hit subscribe, follow us, comment. Till next time, take care. Bye-bye. Bye.